สวัสดีค่ะฟู้ดทราเวลพารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาวันนี้นันจะพามาทำเมนูเอาใจสายแซ่บค่ะนั่นก็คือเมนูยำปลาทูนั่นเองค่ะวิธีการทำง่ายมากๆเลยไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูยำปลาทูนะคะก็จะมีปลาทูนึ่งค่ะนั่นก็เอาไปย่างหรือว่าไปทอดบนกระทะก่อนนะคะแล้วก็เอามาแกะออกมาให้เป็นชิ้นๆค่ะใบสะระแหน่หอมแดงซอยตะไคร้ซอยถั่วลิสงพริกขี้หนูซอยน้ำมะนาวน้ำปลาและน้ำตาลค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูยำปลาทูกันเลยนะคะเราก็จะเริ่มจากการทำน้ำยำนะคะใส่น้ำตาลลงไปค่ะน้ำมะนาวนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะสำหรับรสชาตินะคะก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะตะไคร้ซอยค่ะแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูนะคะที่เอาไปย่างแล้วก็เอามาแกะเนื้อลงไปค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำนะคะพอเริ่มเข้ากันนะคะก็ใส่ถั่วลิสงค่ะแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะนี่หอมขึ้นนี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำปลาทูนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะก็ลองทำเมนูนี้ทานดูค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ